นี่มันนิยายน้ำเน่าอะไรกันเนี่ยฉันขี้เกียจฟังหวังให้เขาได้อายว่าเป็นแค่คนใช้ไปไปมามากลับเป็นลูกสาวมหาเศรษฐีน่านี่ลองแตะต้องพี่น้องฉันดูสิดูถึงยังไงเขาก็ไม่ใช่บำรุงประชากิจเขาหลอกคนนะคะสลันคุณนาคะคุณนาต้องจัดการนะคะซิวเวทก็มีเกียรติยศเหมือนกันจียอมให้ถูกหลอกง่ายๆมีได้นะคะสลันลูกคิดยังไงเลิกค่ะการแต่งงานต้องเป็นโมคะใช่ไหมคะสลันผมมึนไปหมดละคืนนี้หนักหนามากสำหรับทุกคนอยากย้ายนะครับนี่สลันจะไปไหนคะเรื่องใหญ่ขนาดนี้คุณจะทิ้งไว้เฉยๆไม่ได้นะคะเขาหลอกคุณเขาดูถูกคุณนะคะทั้งครอบครัวรวมหัวกันหลอกแบบนั้นน่ะยอมได้ยังไงคะลันแต่สลันกับบลาลีแต่งงานกันแล้วมันลึกซึ้งเกินกว่าที่จะมาเลิกลากันง่ายๆนะแม่ดวงคุณสลันครับในฐานะที่ผมเติบโตมากับครอบครัวนี้ผมขอยืนยันกับคุณอีกคนนะครับว่าท่านเจ้าคุณกับคุณหญิงเลี้ยงลินเหมือนลูกเหมือนหลานไม่ใช่ในฐานะคนรับใช้และที่สำคัญคุณเองก็แต่งงานกับลินมาเกือบปีทะเบียนสมรสก็จดแล้วด้วยคุณอย่าลืมนะครับฉันไม่เคยคิดเรื่องแม่ไม่เคยคิดเรื่องชายกำเนิดชีวิตของฉันมีแต่ครอบครัวนี้ถึงแม้ว่าแม่แท้ๆของฉันจะเป็นมหาเศรษฐีหรือว่าเป็นชาวป่าชาวดงมันก็ไม่มีความหมายอะไรเลยชีวิตที่บ้านบำรุงประชากิจชีวิตกับคุณต่างหากที่สำคัญนาดานโกหกเขาแล้วยังพูดว่าไม่ได้โกหกคุณต่างหากที่นาดานฉันทนไม่ไหวแล้วนะตายเป็นตายยายข้องแก้วสมเป็นเมียประหลาดนักบูแกเลิกยุ่งกับชีวิตคู่คนอื่นสักทีแล้วหันไปดูชีวิตคู่ของตัวเองบ้างชีวิตของคุณจมกับความอิจฉาริษยาจนมองหาชีวิตตัวเองไม่เจอแล้วเคยได้ยินไหมสำหรับบางคนความแค้นคือลมหายใจฉันมีความสุขฉันสนุกที่ได้อยู่ตรงนี้สนุกที่ได้สั่งสอนหล่อนสนุกที่ได้เอาชนะฉันใช่ไหมฉันไม่ยอมแพ้หรอกแล้วคุณก็จะไม่มีวันได้สนุกด้วยคนที่จะตัดสินว่าใครแพ้ใครชนะสนุกหรือไม่สนุกน่ะคือสลันเธอลองดูสีหน้าเขาสิฉันคบกับเขามาเป็น10ปีฉันเดาออกว่าเธอไม่มีทางได้สลันกลับคืนไปแน่ๆในที่สุดฉันก็ชนะสำหรับฉันวันนี้เนี่ยมันช่างสนุกจริงๆนับจากนี้ไปความรู้สึกของสลันที่มีต่อหล่อนก็จะไม่มีทางเหมือนเดิมฉันรับประกันนี่มันอะไรกันน่ะเห็นชีวิตคนอื่นเขาพังสลายไปต่อหน้าต่อตาแบบนี้แล้วมันสนุกงั้นหรอโรคจิตชัดชัดคันไม้คันมืออย่าให้เจออีกนะนางแม่มดคุณโกรธฉันหรอคะสลันแม่ก็โกรธนะโกรธทุกๆคนคุณหญิงผมยืนยันครับสลันเป็นหลานผมในศักดิ์เป็นเพื่อนรักผมคิดดีแล้ว
ผมได้มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสรันแล้วเราเลี้ยงดูรินให้การศึกษารินอย่างดีที่สุดเลยนะคะรินไม่ใช่คนงานในบ้านถ้าเราไม่รักรินเหมือนลูกเราคงไม่เลี้ยงดูเขาดีขนาดนี้หรอกค่ะฉันยอมรับในความดีของรินและสิ่งที่รินทำให้สรันทำให้ฉันยอมแพ้รักเชื่อใจเข้าใจเอาใจเข้าไปไว้ในใจเรากลับบ้านกันเถอะผมเหนื่อยแล้วสวัสดีครับ